ถ้าเพื่อนๆมี2คลิปอยากจะแบ่งส่วนให้อยู่บนกับล่างที่ทำใน CapCut PC เดี๋ยววันนี้ผมพาทำแบบง่ายๆเลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมอีกแล้วครับกับนายต่อยักษ์ในช่อง About Boy สนมครับกลับมาพบกับเทคนิคการตัดต่อง่ายๆด้วย CapCut อีกแล้วครับมีเพื่อนๆได้สอบถามกันเข้ามานะครับว่ามีคลิปอยู่2คลิปแล้วอยากจะเอาไปแบ่งคลิปให้อยู่บนกับล่างใน CapCut PC จะทำอย่างไรเดี๋ยววันนี้ผมพาเพื่อนๆไปทำแบบง่ายๆเลยครับครับก่อนเพื่อนๆจะไปชมคลิปนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง About Boy สนมนะครับขอบคุณมากครับตอนนี้เรามีคลิปอยู่2คลิปเรียบร้อยแล้วนะครับอันดับแรกเราก็จะเอาคลิปแรกลงไปก่อนซึ่งผมจะเอาคลิปนี้นะครับผมก็เอามาไว้ที่ไทม์ไลน์แบบนี้จากนั้นเหมือนเดิมครับผมจะปรับให้คลิปมันดูง่ายขึ้นก็คือซูมให้พอดีคลิปเป็นแนวนอนอัตราส่วน16:9ผมก็อาจจะปรับนิดหนึ่งนะครับโดยที่ให้เพื่อนๆไปที่คำว่าอัตราส่วนแล้วผมก็จะเลือกสมมุติเป็น1:1นะครับถ้า1:1ยังไม่พอดีเราก็สามารถปรับได้อีกนะครับสมมติเป็น3:4ลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็ดึงคลิปแรกนะครับมาไว้ด้านล่างแบบนี้ตอนดึงนะครับให้สังเกตดีๆจะมีเส้นสีฟ้าอยู่3เส้นถ้าเส้น3เส้นนี้ปรากฏแสดงว่าเราดึงคลิปที่อยู่ในลักษณะที่เป็นอัตราส่วนพอดีนะครับจากนั้นคลิปที่2เราก็ดึงลงมาครับเหมือนเดิมแล้วก็เราก็ดันขึ้นไปด้านบนนะครับถ้าสังเกตว่ามันมีสีดำที่อยู่ตรงกลางเนี่ยเราก็จะใช้วิธีการขยายนะครับก็ให้เพื่อนๆปรับขนาดสมมติตรงนี้115นะครับผมก็จะพิมพ์เอานะเป็น120อันด้านล่างเหมือนกันครับปรับเป็น120ถ้าปรับก็ต้องปรับให้เท่ากันนะครับปุ๊บแบบนี้120แล้วก็ดึงขึ้นมาให้พอดีอันนี้ก็ดันลงมาให้เลยปุ๊บสังเกตว่าถ้า120%นะครับขยาย120%ในอัตราส่วน3:4จะพอดีในอัตราส่วนที่เป็นคลิปแนวนอน16:9พอดีนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการแบ่งคลิปบนคลิปล่างแบบง่ายๆแบบนี้เลยนั่นเองครับลองเล่นดูก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยหรือถ้าเพื่อนๆต้องการจะแบ่งให้อัตราส่วนที่มันมีความแตกต่างกันแบบอื่นนะครับเราก็จะสามารถที่จะสมมุติผมจะเอาคลิปนี้นะครับขยายใหญ่ๆหน่อยแล้วผมก็จะให้โชว์แค่ส่วนตรงนี้นะครับเราก็จะใช้วิธีการมาร์กนะครับง่ายๆก็ให้เพื่อนๆไปที่แถบวิดีโอเลือกคำสั่งมาร์กผมก็จะใช้เป็นแนวนอนนะครับตรงนี้เราก็สามารถที่จะมาร์กได้นะครับมาร์กจะให้เห็นแค่นี้ก็ได้หรือจะให้เป็นแบบวงกลมนะครับก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันเนาะให้เห็นเป็นวงกลมแบบนี้มันก็จะซ้อนทับคลิปข้างล่างเหมือนกันเนาะครับก็จะเป็นการแบ่งคลิปแบบที่มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับเมื่อเสร็จเรียบร้อยเราก็ส่งออกไปใช้งานได้เลยครับนี่ก็เป็นวิธีการแบ่งคลิป2ส่วนบนล่างที่อยู่ใน CapCut PC แบบง่ายๆแบบนี้นะครับถ้าเพื่อนๆอยากจะได้อัตราส่วนแบบไหนหรืออยากจะแบ่งคลิปกี่ส่วนหรือว่าอยากจะมีความหลากหลายของคลิปก็ใช้มาร์คเข้ามาช่วยได้เลยครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์มาร่วมพูดคุยกับผมได้เสมอครับและที่สำคัญเลยนะครับถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดเกี่ยวกับการตัดต่อง่ายๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่อง About Boy สนมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่ได้พลาดทุกการแจ้งเตือนของ YouTube นั่นเองนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบายมีคลิปแนะนำให้เพื่อนๆกดดูได้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ